คนตกงานคนไม่มีตังค์ใช้นะครับ average earning ก็ลดคนแม่งจนไปหมดทั้งประเทศแล้วนะครับนี่คือสัญญาณที่เหมือนว่าหลายๆคนกำลังรออยู่ครับว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจอเมริกาไม่ดีเมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นเนี่ยคือเวลาที่เราเนี่ยจะซื้อแล้วเวลานั้นคือเวลาที่เฟดเนี่ยครับจะลดดอกเบี้ยเมื่อเฟดลดดอกเบี้ยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงทั้งโลกนะครับหรือของอเมริกาโดยเฉพาะครับก็จะขึ้นนะครับแน่นอนว่าบิตคอยก็อานิสงส์ไปด้วยนะครับก็ดูแท่งนี้ครับแท่งมหัศจรรย์นะครับขึ้นจาก 58,000 นะครับมา 60,000 นะครับใน5นาทีนะครับก็รวดเร็วมากครับแล้วก็แน่นอนครับ Money Printer Blue นะครับเดี๋ยวเตรียมปริ้นเงินได้เลยนะ